สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้นคอนเซปต์นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องด้วยนะครับเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมากจากบทบาทของจางฮีซูนักเรียนม.ปลายที่มีพลังพิเศษด้านกีฬาและการฟื้นฟูร่างกายจากความเจ็บปวดจากซีรีส์เกาหลีเรื่อง Moving ที่กำลังออนแอร์ในปี 2023 ที่กำลังพูดถึงอยู่คือโกยุนจองนักแสดงสาวชาวเกาหลีที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากโกยุนจองนั้นมีทั้งซีรีส์ภาพยนตร์และมิวสิกวิดีโอต่างๆจากความสวยโดดเด่นและความสามารถด้านการแสดงของเธอเองด้วยจากผลงานโกยุนจองหลายๆเรื่องเราจะเห็นได้เลยว่าเธอเป็นนักแสดงที่เข้าถึงบทบาทตัวละครแต่ละตัวได้อย่างยอดเยี่ยมอีกทั้งผลงานโกยุนจองหลายต่อหลายเรื่องก็มีพล็อตเรื่องที่น่าติดตามหรือที่เป็นกระแสอยู่เสมอวันนี้จะแนะนำผลงานของโกยุนจองมีผลงานไหนบ้างมาดูกัน10อันดับโกยุนจองนักแสดงสาวเกาหลีหน้าสวยสะกดทุกสายตาอันดับที่10แสดงมิวสิกวิดีโอเพลงบอกเลยว่าโกยุนจองไม่ได้เพิ่งมาเป็นที่พูดถึงจากผลงานซีรีส์ตอนที่โกยุนจองไปเล่น MV เพลง I Will Give You All ของอีซึงชอนประกบกับพักโกบอมการแสดงความสวยรวมถึงเคมีกับพักโกบอมก็ทำให้โกยุนจองกลายเป็นที่พูดถึงขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านั้นโกยุนจองก็เคยเล่นมิวสิกวิดีโอมาแล้วเช่นเพลง However ของ 10cm เพลง Confession ของยุคซองแจและ Number 5 ของพิโนมิโคด้วยเช่นกันอันดับที่ 9 ซีรีส์เรื่อง He is Psychometric ปี 2019 ขอเริ่มกันที่ผลงานเดบิวต์เรื่องแรก He is Psychometric 2019 ซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนมีความโรแมนติกดราม่าจาก TVN เรื่องราวของอีอันรับบทโดยกินยองก็อตเซเว่นชายหนุ่มวัย 21 ปีที่เกิดมาพร้อมความสามารถพิเศษในการรับรู้ความลับของคนอื่นเพียงแค่แตะตัวของใครก็ตามและยุนแจอีรับบทโดยคินเยอึนหญิงสาวที่พยายามปกป้องความลับของตัวเองเท่าชีวิตผลงานโกยุนจองที่บอกเล่าเรื่องราวของอีอันกับยุนแจอินที่ทั้งคู่ต่างสูญเสียพ่อและแม่ไปจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในอดีตโดยเหตุการณ์นั้นทำให้อีอันมีพลังพิเศษที่สามารถมองเห็นเหตุการณ์ในอดีตของคนที่เขาสัมผัสขณะที่ยุนแจอินเธอยังคงฝันร้ายจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเมื่อทั้งคู่ได้รู้จักกันจึงนำมาสู่การร่วมมือตามหาตัวฆาตกรและก็เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันในผลงานโกยุนจองนั้นรับบทเป็นคิมซูยอนเพื่อนมัธยมปลายของยุนแจอินที่ได้ตั้งครรภ์ในวัยเรียนซึ่งแม้จะไม่ใช่บทบาทหลักแต่วิชวลที่สวยสะดุดตาก็ทำให้เธอเป็นที่รู้จักอย่างมากจากซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้อันดับที่ 8 ซีรีส์เรื่อง The School Nerd Fight ปี 2020 ซีรีส์เกาหลีแฟนตาซีแอคชั่นแห่งปีที่เล่าเรื่องราวความปั่นป่วนภายในโรงเรียนมัธยมที่เกิดจากเหล่าปีศาจออกอาละวาดแต่ยังมีอันอึนยองคุณครูห้องพยาบาลที่สามารถมองเห็นปีศาจได้ช่วยเหลือไปด้วยกันกับฮงอินพโยผู้สอนภาษาจีนหนุ่มหล่อที่มีพลังพิเศษที่เป็นเกราะป้องกันตัวเขาจากปีศาจมาตั้งแต่เกิดผลงานโกยุนจองเรื่องนี้เธอรับบทเป็นชเวยูจินเด็กหญิงม.ปลายที่ถูกโจมตีจากเจ้าปีศาจเยนลี่ที่บอกเลยว่าถึงแม้โกยุนจองจะออกมาไม่กี่ซีนภายในเรื่องแต่ความสวยน่ารักและเข้าถึงบทบาทก็ทำให้คนดูต่างให้ความสนใจและอยากติดตามผลงานของเธอมากขึ้นไม่น้อยเลยอันดับที่ 7 สวิตโฮมปี 2020 มาถึงผลงานที่ทำให้โกยุนจองเป็นที่รู้จักมากขึ้นกับสวิตโฮม 2020 ซีรีส์แนวระทึกขวัญจาก Netflix เล่าเรื่องราวของกลุ่มคนที่ถูกขังไว้ในอพาร์ตเมนต์กรีนโฮมสถานที่ที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดพวกเขาเหล่านั้นต้องตกอยู่ในความหวาดผวาอันน่าสะพรึงกลัวและต้องลุกขึ้นต่อสู้กับพวกมันเพื่อหาทางเอาชีวิตรอดเรื่องนี้โกยุนจองรับบทเป็นพักยูรีมาในลูกสาวมาดนิ่งพร้อมลุยที่มีอาวุธคู่กายอย่างหน้าไม้เรื่องนี้ยุนจองเท่มากซึ่งเธอก็เข้ากับบทบาทของหญิงผู้มีความแกร่งและความกล้าพอบทต้องดราม่าก็เล่นดีเข้าถึงอารมณ์สุดๆและเธอก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากบทนี้เชื่อว่าหลายคนที่ดูแล้วต้องโดนตกเข้าให้ขนาดบทไม่ได้เน้นสวยมาแบบเนื้อตัวมอมแมมยุนจองยังสวยสะดุดตาอันดับที่ 6 ซีรีส์เรื่อง Law School ปี 2021 เส้นทางการแสดงของโกยุนจองถูกจับตามองอีกครั้งในซีรีส์ Law School ทางช่อง JTBC ซีรีส์เกาหลีว่าด้วยเรื่องราวการตามสืบหาความจริงของเหตุการณ์เสียชีวิตอย่างปริศนาในมหาลัยด้านกฎหมายอันดับหนึ่งของเกาหลีและนำไปสู่การจงใยถึงยุนจองฮุนอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายอดีตอัยการมากฝีมือที่กลายเป็นบุคคลน่าสงสัยในคดีนี้โกยุนจองรับบทเป็น
ซอนเยซึนนักเรียนกฎหมายชายาสวยสังหารเธอเป็นคนเก่งระดับหัวกะทิพร้อมกับมีความสวยที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวมองแต่ชีวิตของเธอต้องเต็มไปด้วยบาดแผลทางร่างกายและจิตใจจากแฟนหนุ่มที่คอยทำร้ายเธอซ้ำๆอีกทั้งยังผิดหวังที่สอบเข้าคณะนิติศาสตร์ที่เดียวกับเธอไม่ได้อีกด้วยอันดับที่ 5 ซีรีส์เรื่อง Rookie Cop ปี 2022 ซีรีส์เกาหลีผลงานของโกยุนจองที่บอกเล่าเรื่องราวของการฝ่าฟันและการต่อสู้เพื่อความฝันของเหล่านักศึกษาช่วงวัย 20 ปีในรั้วมหาวิทยาลัยตำรวจที่มีความคอนเซอร์วทีฟมากที่สุดในเกาหลีในเรื่องนี้โกยุนจองได้ปรากฏตัวในรูปถ่ายเพียงอย่างเดียวไม่ได้มีบทบาทสำคัญแต่หลังจากที่ปรากฏภาพของเธอชาวเน็ตก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากอันดับที่ 4 Alchemy of Soul เรียนแร่แปลวิญญาณปี 2022 โกยุนจองก็ได้เฉิดฉายและได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากบทบาทนักสู้นักฆ่าผู้มีพลังอันแข็งแกร่งซีรีส์แฟนตาซีโรแมนติกที่เล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอาณาจักรแดโฮดินแดนที่ไม่ปรากฏอยู่บนแผนที่หรือในประวัติศาสตร์จริงเหล่าจอมเวทพบกับโชคชะตาที่พลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือจากวิชาแปลวิญญาณโดยเรื่องราวจะโฟกัสที่ชีวิตของนักสู้นักฆ่ามือฉมังที่แปลวิญญาณมาติดอยู่ในร่างของหมูด็อกผลงานโกยุนจองในภาคแรกนี้เธอจะออกมาแค่ในช่วงต้นเรื่องเท่านั้นแต่การปรากฏตัวเพียงไม่กี่ซีนก็กลับสะกดใจของคนดูได้อย่างมากมายและทำให้เนื้อเรื่องของซีรีส์มีความน่าติดตามมากขึ้นไปด้วยอันดับที่ 3 ภาพยนตร์เรื่องฮันล่าคนปลอมคนปี 2022 ถัดมาในปี 2022 ชื่อของโกยุนจองก็เป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางอีกครั้งจากการที่เธอได้เข้าร่วมแสดงภาพยนตร์แอคชั่นสายลับปลอมยักษ์เรื่องฮันโดยในเรื่องฮันล่าคนปลอมคนนักแสดงสาวฝีมือดีโกยุนจองรับบทเป็นยูจองนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ต้องเข้ามาพัวพันกับปมการตามล่าสายลับที่เข้ามาแฝงตัวอยู่ในองค์กรเนื่องจากเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับพ่อของเธอซึ่งยูจองอยู่ในการดูแลของพรรคพยองโฮและเป็นเหยื่อที่คิมจองโดต้องการเค้นความจริงเพื่อมัดตัวพยองโฮอันดับที่ 2 Alchemy of Soul Light and Shadow เล่นแร่แปลวิญญาณ 2 ปี 2022 ในที่สุดช่วงเวลานั้นก็เข้ามาถึงเมื่อโกยุนจองได้รับประกาศรายชื่อให้เป็นหนึ่งในนักแสดงนำเรื่อง Alchemy of Soul 2 Light and Shadow ซีรีส์แฟนตาซีของช่อง TVN หลังจากที่เธอมาปรากฏตัวในภาคแรกในฐานะดารารับเชิญเท่านั้นผลงานของโกยุนจองเรื่องนี้เล่าเกี่ยวกับภาคต่อของเหตุการณ์ในภาคแรกที่ผ่านไปแล้ว3 ปีตอนนี้จางอุกได้ฟื้นขึ้นมาแล้วพร้อมกับอำนาจของเหล่าผู้พิเศษก็ได้เรืองรองเหมือนแต่เดิมแต่อย่างไรพวกเขาก็ยังคงเดินหน้าสืบหาความจริงที่ซ่อนเร้นอันเป็นต้นตอของเหตุการณ์ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ให้จงได้โกยุนจองรับบทเป็นนักสู้นางเอกของเรื่องเธอเข้าถึงบทบาทและความเป็นตัวละครได้อย่างดีเยี่ยมไร้ที่ติและด้วยความสวยสดใสก็ทำให้เหล่าแฟนๆที่ได้ติดตามก็ต่างตกหลุมรักนักสู้คนนี้เข้าอย่างจังอีกทั้งยังความสามารถในการเล่นบทบู๊ของสาวโกยุนจองก็ไม่เป็นสองรองใครจริงๆส่วนความสวยก็ไม่แผ่วเรื่องนี้เธอดูสง่างามและมีเสน่ห์แบบสุดๆอันดับที่ 1 ซีรีส์เรื่อง Moving ปี 2023 เป็นซีรีส์เกาหลีแนวแอคชั่นลึกลับที่เล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ไล่ล่ากำจัดเหล่าผู้มีพลังพิเศษที่คอยปกป้องโลกภัยร้ายที่คืบคลานเข้ามาทำให้เหล่าเหนือมนุษย์ไม่อาจอยู่นิ่งได้โดยซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้เปิดเรื่องมาที่คิมบงซอกเด็กหนุ่มม.ปลายที่มีพลังในการลอยได้แต่ปัญหาคือเขายังไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ทำให้มักจะเผลอลอยตัวขึ้นทุกครั้งที่ตื่นเต้นจนต้องหาของหนักๆมาสะพายหรือถือเอาไว้ต้องบอกเลยว่าสะดุดตากับนักแสดงสาวคนนี้ที่สุดโกยุนจองเพราะสวยตาแตกออร่าพุ่งตั้งแต่ตอนแรกแถมเข้าถึงบทบาทอย่างน่าทึ่งผลงานของโกยุนจองเรื่องนี้เธอรับบทเป็นจางฮีซูเด็กสาวเพื่อนร่วมชั้นที่มีความสามารถด้านกีฬาและการเยียวยาร่างกายของตัวเองได้ซึ่งบอกเลยว่าความน่ารักของเธอนั้นเหมาะกับบทเด็กนักเรียนสาวเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าตกคนดูแบบเราไปแบบเต็มๆเลยก็ว่าได้และข่าวล่าสุดโกยุนจองอาจปรากฏตัวใน Death Gameซีรีส์ดราม่าแฟนตาซีเรื่องใหม่โดยจะร่วมแสดงกับซออินกุ๊กและพักโซดัมซึ่งต้นสังกัดของนักแสดงสาวก็ได้ออกมายืนยันว่าขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาข้อเสนอสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ Death Game สร้างจากนิยายสุดฮิตในเว็บตูนชื่อเดียวกันโดยบอกเล่าเรื่องราวของชายผู้ได้รับโอกาสมากกว่า1ชีวิตหลังจากเผชิญหน้ากับความตายเป็นยังไงกันบ้างครับกับ10ผลงานโกยุนจองนักแสดงสาวเกาหลีใต้สุดฮอตคนนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า